ตอนแรกครับผมมีตัวคาแรคเตอร์หนึ่งที่ชื่อโรซาโดเนาะแล้วตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่อเมริกาเรียนอยู่แพทแล้วมีค่ายหนึ่งโทรมาบอกว่าเอ้ยแอนดี้อยากจะเซ็นกับตัวนี้อะไรเงี้ยเหมือนเซ็นสัญญาทำของเล่นอะไรเงี้ยครับผมก็บอกเขาว่าไม่ได้แล้วพอดีผมเซ็นกับทางไต้หวันไปแล้วอะไรเงี้ยเขาบอกอย่างนี้แอนดี้ช่วยวาดอีกตัวหนึ่งได้ไหมแบบเร็วๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาทำโปรดักชันให้เขามีงานหนึ่งที่อยากจะออกพอดีอะไรเงี้ยก็เลยเวลาบีบนิดนึงผมก็เลยวาดไวๆผมวาดเป็นมัชกินออกมาใน15 นาทีแล้วก็ส่งให้คนที่ปั้น 3D ปั้นเขาก็เอาไปปั้นอะไรเงี้ยซึ่งpost sketch มันไม่ได้เคลียร์มากด้วยนะตอนนั้นแล้วมันไม่ได้มีเวลาไปพิสูจด้วยเขาปั้นยังไงก็คือมีลายเส้นเขาอย่างนั้นแล้วก็ส่งไปที่โรงงานแล้ว production เวลามันเป็น mass มันก็มี limitation อีกมันก็ distort ไปอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่ามัน distort ไป2 รอบใน2 process ท้ายแล้วออกมาเป็นตัวเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าคนดันสนใจดันชอบไอ้ตัวนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยเกิดกิลต์ในใจเล็กๆว่าสรุปเขาชอบในพาร์ทออริจินอลหรือว่าเขาชอบในพาร์ท distortion กันแน่อะไรเงี้ยมันก็เป็นคำถามที่ติดผมมาตั้งแต่ตอนนู้นละแบบนานมากผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ express ตรงนี้แล้วเหมือนเล่าเรื่อง distortion หรือการบูทเลกแบบในมุมอีกมุมหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ negative อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับในงานนี้ผมก็เลยเหมือนอยากจะตีกลับไปว่าในเมื่อการทำทอยของผมตอนนั้นมันมี3 process ที่บอกไปแล้ว2 process ท้ายเป็นตัวที่ทำ distortion เหมือนในงานนี้ผมเลยสลับกันก็คือโรของผมคือผมไม่วาดเราก็เหมือนให้คนอื่นวาดแล้วเรามาปั้นจากสิ่งที่คนอื่น perceive ว่างานเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยจากมุมมองของคนอื่นเลยว่าจริงๆแล้วคนอื่นมองงานเรายังไงนะที่เรารู้สึก guilt เนี่ยถ้าเป็นของผมเองผมจะมีไม้บรรทัดที่วัดอยู่แล้วว่าอะไรใช่ไม่ใช่แต่เราไม่ได้มองเลยว่าคนอื่นคิดยังไงเนาะแต่เนี่ยครั้งเนี้ยเราเหมือนมาเซเลบรตนะคนอื่นคิดไงกับงานเราแล้วเราปั้นมันออกมาแล้วก็สุดท้ายเอามาทำเป็นเพนติ้งเองแล้วมันก็เลยเกิดเป็นหลายๆชิ้นในงานนะครับผมคิดว่าหนึ่งในไอคอนิกในงานนี้ที่แบบคิดว่าเข้าใจง่ายที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นชิ้นมัชกินตรงห้อง1ที่อยู่หลังกล่องนะเพราะว่าผมมีทั้งไม้บรรทัดของตัวเองซึ่งก็คือมัชกินปกติของผมเนี่ยแหละที่ผมวาดอยู่ตรงกลางแบบล้อมรอบไปด้วย perception ของคนอื่นเนาะว่าคนอื่นคิดยังไงกับมัชกินกันแน่อะไรเงี้ยบางทีมันกลายเป็น mind block ไปแล้วเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆเหมือนมันมี meaning อะไรบางอย่างกับผมด้วยที่บางทีผมก็อยากจะ misappropriate งานตัวเองอยู่แล้วอยากที่จะล้มไม้บรรทัดอันนั้นอะที่มันแข็งมากๆแล้วอะไรเงี้ยเหมือนให้คนอื่นมาล้มเราแทนแล้วเพื่อที่ผมจะได้ทำอะไรที่มันอาจจะใหม่ขึ้นผมมีทั้งโลกของผมเองที่ผมพูดถึง process ของผมแล้วก็อีกโลกหนึ่งที่ผมเป็นโลกจินตนาการคือคอปกินนะครับมันจะเป็นตัวที่คุมทุกห้องในโรงงานมันชื่อว่า Mr. Monitor เนาะมันก็จะมีแต่ละจอของแต่ละห้องในโรงงานก็คือในชิ้นเดียวมันก็สามารถเล่าได้จบเลยในโรงงานแต่ละตัวพยายามจะทำอะไรแล้วก็มีไอรอนียังไงด้วยว่าในโรงงานมันพยายามจะทำของเล่นที่เหมือนที่สุดซึ่งตัวมันเองก็เป็นคอปกินอยู่แล้วแต่มันไม่รู้ตัวแล้วมันก็มีทั้งเฟลแล้วก็อาจจะผ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผ่านหรือไม่ผ่านสุดท้ายก็คือมิสเตอร์ครีมที่อยู่ในจอหลักจอกลางเป็นตัววัดอีกทีว่าอันนี้มันออริจินอลนะอันนี้ไม่ออริจินอลอะไรอย่างเงี้ย